สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงหน่อยนะครับเพราะว่าเราทดสอบระบบไลฟ์สดนะแล้วก็ แล้วก็ผมมีปัญหาเรื่องกล่องเสียงเนาะเดี๋ยวก็กำลังพยายามจะพูดให้น้อยนะครับแล้วก็กำลังสั่งไมโครโฟนไร้สายมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะครับคลิปการถอด IC CPU ของ Vigo เมื่อวานเนาะเสียงค่อยมากนะก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าได้ผลนะได้ผลถึงแม้จะดูแบบเสียงค่อยก็น่าจะพอจับใจความได้เนาะก็วันนี้ผมก็ไลฟ์สดโดยการดูสเกลเสียงนะสเกลเสียงในโปรแกรม Steam นะครับ OBS Streaming เนี่ยก็มันมาแตะในเรื่องของเลยแตะเลยเส้นสีเหลืองเนาะก็หน้าระบบเสียงน่าจะได้อยู่นะครับเมื่อวานอาจจะลืมตั้งเสียงไปบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงจอภาพโน้ตบุ๊กเนาะตัวนี้ก็เพิ่งมาเมื่อเช้านะครับมา2เครื่องเลยเจ้าเดียวกันนะครับก็จะเป็นคอมเฉพาะทางตัวหนึ่งนะครับเป็นโปรแกรมเฉพาะทางนะก็เป็นคอมรุ่นเก่านะครับเขามีโปรแกรมบัญชีก็คาปาบวมนะครับที่เมนบอร์ดนะครับในภาคไฟ3โวลต์นะเวลาเราเห็นค่าปาบวมเนี่ยในภาคไฟ3โวลต์เนี่ยเราอย่าลืมเช็ค power supply ด้วยเมนบอร์ดเนี่ยเมนบอร์ดภาคไฟ3โวลต์เนี่ยเขาค่าปาบวมเนี่ยpower supply เนี่ยมีปัญหาแน่นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับจะร้อนหรือเปล่าเสียงนะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นฟิลนะฟิลนะครับฟิลเนี่ยเราเช็คก่อนเลยนะเอาเช็คฟิลก่อนนะมิเตอร์เช็คนะมิเตอร์เช็คนะฟิลขาดนะจะต้องหาฟิลมาใส่นะครับฟิลสำหรับซ่อมทีคอนเนี่ยถ้าใครหาซื้อใหม่ได้ก็หาซื้อมาเนาะแต่ว่าช่วงนี้ผมมีทีคอนเยอะนะครับเพราะว่าบางทีแล็ปท็อปมาเปลี่ยนจอเนี่ยพวกจอเป็นเส้นอะไรแบบนี้นะผมก็ใช้รียูสจากซากบอร์ดนะครับตำแหน่งฟิลนะครับที่อยู่ในซากบอร์ดเนี่ยคือตำแหน่งไหนบ้างนะครับตำแหน่งฟิลที่อยู่ในซากบอร์ดเนี่ยก็คือที่เขาเขียนว่า F นะที่เขาเขียนว่า F เนี่ยตัวนี้ก็เป็นฟิลนะ F104 นะอันนี้เป็นฟิลนะครับเราเอาตัวนี้มาใส่ก็ได้นะเนี่ยตำแหน่ง F นะตำแหน่ง F ใช้หมดเลยแต่ตำแหน่ง0โอห์มเนี่ยไม่ได้นะทำไม R0 โอห์มมาเอาเป็น R ฟิลไม่ได้นะครับวงจรขับ LED เนี่ยถึงแม้มันจะกินกระแสน้อยนะแต่ก็500มิลลิแอมป์600มิลลิแอมป์เนี่ยR พวกนี้รับไม่ได้นะ R พวกนี้รับไม่ได้นะถ้าเอามาใส่มันจะขาดนะครับแล้วก็คือต้องเป็นฟิลเท่านั้นนะต้องเป็นฟิลเท่านั้นตำแหน่งที่เขาเขียนว่าฟิลเอามาใช้ได้นะครับตำแหน่งไหนอีกนะเดี๋ยวผมหาดูรู้สึกมันจะมีอยู่2เม็ดนะตัวนี้เจอแล้วนะครับเจอแล้วตำแหน่งนี้นี่ F101 นะครับก็คือตำแหน่งฟิลนะที่อยู่บนซากบอร์ดพวกทีคอนนะเนี่ยเราได้2ตัวแล้วนะถ้าเราเก็บไว้ซ่อมนะเราก็ได้2จ็อบแล้วนะจ็อบที่ภาค LED ภาคบูท LED เขาช็อตเนี่ยเราใช้ฟิลพวกนี้มาซ่อมแล้วก็ได้2จ็อบแล้วนะครับอันนี้เราก็เอารียูสมาจากพวกจอเป็นเส้นนะเพราะว่าจอเป็นเส้นเนี่ยมันซ่อมไม่ได้นะครับเขาไม่นิยมนะก็ถือว่าต้องสละล่างกันไปนะทำไม R0 โอห์มเอามาใช้เป็นฟิลไม่ได้นะครับ
R ศูนย์ R R ศูนย์โอห์มที่เอามาเป็นฟิลไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันรับวัตต์ได้น้อย R เนี่ยเขามีหน่วยเป็นวัตต์นะเขาเรียกว่าการทนนะทนกระแสผ่านเขาจะคิดเป็นวัตต์นะ R 1/4 วัตต์นะแม้กระทั่งเนี่ยเราไปเอาตัวต้านทานที่เป็นแบบเนี้ยนะเดี๋ยวผมให้ดูแม้กระทั่งเราเอาตัวต้านทานที่เป็นแบบนี้มาเนี่ยนะอันนี้คือ R 1/4 วัตต์นะเราเอามาใส่เนี่ยถึงเป็น R 0 โอห์มก็ช่างนะมันจะไหม้นะมันทนวัตต์ได้น้อย R เนี่ยเขาจะมีหน่วยเป็นวัตต์นะ1/4 วัตต์ก็คือ 0.25 วัตต์1/4 วัตต์ทำไมเป็น 0.25 วัตต์ก็คือ1/4 วัตต์นะครับแล้วก็หั่น1เป็น4ส่วนนะมันก็คือ 0.25 วัตต์เนี่ยแม้กระทั่ง R 0 โอห์มแบบเนี้ยเนี่ย1/4 วัตต์เนี่ยเราเอามาใส่แทนฟิลเนี่ยถ้าเป็นวงจรทีคอนเนี่ยก็ไม่ได้นะครับมันจะไหม้นะครับมันจะไหม้นะแล้วก็ขาดไปในที่สุดนั่นเองนะจะต้องเป็นฟิลเท่านั้นนะฟิลเนี่ยเขาก็จะเป็นโครงสร้างเป็นฟิลแหละนะฮะโครงสร้างมันเป็นยังไงผมก็ไม่ได้ทราบนะเขาผลิตมาจากอะไรก็อาจจะผลิตมาจากลวดไหมนะลวดที่เป็นเส้นเล็กๆนะอะไรแบบนี้นะที่เวลากระแสผ่านประมาณ1 แอมป์2 แอมป์เนี่ยเขาออกแบบมาให้ขาดเนี่ยแบบนั้นนะฟิลต้องเป็นฟิลนะเนี่ยตัวนี้นะผมก็ได้2ตัวแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจบไปนะเรื่องฟิลคราวนี้เดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็คนะครับวงจรทีคอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในทีวีหรือสกรีนแล็ปท็อปนะส่วนมากก็เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันก็จะประกอบ ไปด้วยซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตจอนะตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตจอ ซ็อกเก็ตจอเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยพินที่เป็นไฟ19 โวลต์นะครับพินไฟ5 โวลต์พินไฟ 3.3 นะฮะแล้วก็พินสัญญาณมีเอฟเฟกต์ประกอบด้วยอันนี้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ที่ผมใส่เข้าไปนะไม่ใช่นะอันนี้เสียงหน้าร้านมาแล้วอย่าปล่อยให้เขาเห่าไปก่อนโอเคนะแล้วก็จะประกอบไปด้วยชิปที่เป็นพวกบัฟเฟอร์นะครับพวกนี้เป็น IC พวกบัฟเฟอร์บางเครื่องเนี่ยพบว่ามันร้อนแล้วก็เสียได้นะครับพวกนี้นะถ้าเราหาชิ้นส่วนมาใส่นะครับเราจะใส่ยังไงนะครับมันโจทย์ก็คือว่าเวลาเราเปลี่ยนเราต้องใช้ลมร้อนแล้วชิปมันตัวใหญ่นะโจทย์นะ2มันอยู่ติดแผงมันอยู่ติดแผงทรานซิสเตอร์ที่เป็นฟิล์มนะมันโดนความร้อนได้หรือเปล่าอันนี้เป็นโจทย์นะต้องไปหาคำตอบกันนะครับแล้วก็จะมีCMOS หรือ EEPROM นะตัวนี้ก็มี2ตัวพวกนี้จะเป็นเขาจะมีโปรแกรมอยู่ข้างในนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเต็ปนะครับเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนวิธีการนะครับในการประมวลผลสมมติว่าคนที่เขาผลิตตัวจอนี่มาเนี่ยนะเขาก็จะเขียน EEPROM เนี่ยใส่เข้ามาในตัวนี้นะแล้วก็แฟดเข้าไปทำไมถึงต้องแฟดนะครับก็เพื่อบรรจุกระบวนการเข้าไปบอกว่าถ้าคุณรับสัญญาณเข้ามาเนี่ยฉันจะแปลงเป็นแบบนี้เนี่ยจะถูกบรรจุไว้ในนี้นะครับเป็นขั้นตอนวิธีการนะเป็น EEPROM พวกนี้มีข้อมูลสามารถนำไปแฟลชได้นะครับก็คล้ายๆกับEEPROM ของถ้าเป็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็เป็น EEPROM ในปรินเตอร์นะครับเช่นปรินเตอร์ G2010 นะครับถ้าเป็นพวกแผ่นนับกระดาษเต็มอันนี้ก็เอาไปแฟลชได้นะครับตัวนี้นะพวกนี้แฟลชได้นะแต่จะต้องมีเครื่องแฟลชเนาะแล้วก็พวกนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยพวกไดโอดอะไรต่างๆนะพวกนี้ก็มันวัดง่ายไงเราวัดไปจิ้มเนี่ยถ้ามันช็อตมันก็ดังปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นชิปตัวนี้ก็
ก็เกี่ยวกับพวกบัฟเฟอร์นั่นแหละนะบัฟเฟอร์แกมมาอะไรต่างๆปรับสีนะครับปรับสีปรับภาพนะครับส่วนวงจรตัวนี้เราเรียกว่าวงจรบูตนะครับวงจรบูตเนี่ยส่วนมากก็จะเสียได้ง่ายๆนะครับในพวกแล็ปท็อปขึ้นอยู่กับชั่วโมงเวลาที่เราใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับว่าวงจรบูตเนี่ยเขาทนการทำงานได้ เขาทนการทำงานได้ประมาณไหนนะครับวันหนึ่งเขาช็อตมาเนี่ยมันก็พอตรวจซ่อมได้นะวงจรเนี้ยนะก็ไม่ได้ยากนะเดี๋ยวเรามาเริ่มวัดกันเลยนะอันนี้สดๆเลยนะเอาแบบคือจะพยายามไลฟ์สดแล้วนะช่วงหลังมาเพราะว่าบางทีถ้าอัดคลิปเนี่ยมันต้องไปนั่งตัดอีกเนาะนั่งตัดก็มีนะยังเหลือโจทย์งานอีกเยอะเลยนะครับก็พอดีถ้างานมาอะไรถ้ามาไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์เนาะเดี๋ยวขออ่านแชทนิดนึงเนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านนะครับใครฟังอยู่ก็ทักทายสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับพิมพ์มาเลยนะคลิปนี้อยู่ตลอดไปนะ เอาไว้ดูยาวๆนะครับโอเคนะครับสมมุติว่ากระบวนการที่เวลาเขาจะขับแสงเนี่ยเขาจะขับยังไงนะครับก็คือว่าเขาจะต้องมีไฟ19โวลต์มาที่ฟิลตัวนี้19โวลต์เนี่ยเข้าฟิลมาเนี่ยฟิลเป็น0 โอห์มเนาะกระแสผ่านได้หมดแต่ว่าจะผ่านได้เท่าไหร่ตอนแรกเนี่ยมันผ่านได้หมดอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับตรงนี้เขาใช้กระแสไปเท่าไหร่ถ้าเกิดเขาใช้กระแสสูงเนี่ยตรงนี้ก็ขาดได้นะครับหรือมีการช็อตฟิลก็เป็นเซฟตี้ถ้ามีฟิลนะครับถ้าฟิลอยู่ในวงจรจะต้องใส่เป็นฟิลใส่ R 0 โอห์มได้ไหมขึ้นอยู่กับว่ากระแสปลายทางเขาใช้มากไหมถ้าใช้กระแสตั้งแต่500มิลลิแอมป์ขึ้นไปเนี่ย R 0 โอห์มเอาไม่อยู่แต่ถ้า R 0 โอห์มก็จะต้องเป็น R ตัวใหญ่นะอันนั้นเอาอยู่นะครับเอาอยู่นะ R เขาคิดเป็นวัตต์นะเราจะต้องคำนวณวัตต์เป็นวัตต์ก็คือแรงดันคูณด้วยกระแสนะครับเราจะต้องจินตนาการพวกนี้ให้ออกถามว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฟิลหาอะไรมาใส่ได้บ้างต่อตรงเลยได้ไหมได้นะครับแต่คุณอย่าลืมว่าวงจรเขาช็อตได้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตรงนี้เราเอาลวดมาใส่นะสมมุติว่าตรงนี้เขาช็อตขึ้นมาเนี่ยกระแสเนี่ยจะวิ่งเป็นอนันต์เลยนะครับไฟ19โวลต์ที่แล็ปท็อปมันก็จะรีดสูงไฟ19โวลต์ที่แล็ปท็อปเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเลยอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะรีดมาสูงนะกระแสสูงแต่ถ้าเป็นระบบโปรเทคดีมันก็ตัดแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบโปรเทคเขาไม่ได้สนใจเรื่องกระแสนะครับมันก็ยอมให้วงจรตัวนั้นช็อตไปเลยช็อตเนี่ยอนุภาคของการช็อตเนี่ยถ้าเป็น C เนี่ยถ้าเอามือไปจับก็มือพองนะแล้วถ้าเกิดว่ามันหุ้มด้วยพลาสติกแบบนี้พลาสติกข้างหลังก็จะเย็นเลยแบบคือเป็นรอยไหม้นะฟิลเนี่ยเขาออกแบบมาให้เซฟตี้ให้ขาดกรณีเกิดการช็อตเนี่ยมันจะขาดไปเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาให้ได้ถ้าเกิดเราไม่มีในวัสดุรีไซเคิลเนี่ยก็ต้องซื้อนะสมมุติว่าเราบัดเจ็ตไม่เยอะเนี่ยก็ซื้อมาครั้งละ10ตัวก่อนนะครับเอามา make money นะครับซื้อมาครั้งละ10ตัวไซส์นี้เนาะก็ไซส์นี้ก็จะเป็นสักไซส์03 03 02 06 05อะไรแบบนี้ใช้ได้นะ06 05นะครับไซส์นี้ก็ประมาณ06 05หรือต่ำกว่า06 05เขาจะมีมาตรฐานบอกด้วยนะขนาดเนี่ยเราจะต้องไปค้นใน Google ก็เจอนะครับมาตรฐานขนาดของตัวด้านทานนะครับพวกนี้ก็ต้องท่องจำมันจะมีประโยชน์ตอนที่เราไปซื้อครับตอนที่เราไปซื้อเราจะเลือกถูกแล้วก็จินตนาการได้ถูกว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะเวลาไฟเข้ามาเนี่ยไฟ19เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ปิดก่อนไฟ19เข้ามาเนี่ยกระแสผ่านได้หมดเลยนะตรงนี้เป็นวงจรบูตนะวงจรบูตประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับวงจรบูตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแรงจ่ายแหละนะแรงจ่ายก็จะเป็นบวกลบเนาะเป็นบวกเป็นลบนะครับบวกลบเข้ามาเนี่ยบางวงจรอาจจะมีไดโอดบล็อกก่อนนะแต่บางวงจรก็อาจจะต่อตรงเลยนะครับก็ได้นะมันแล้วแต่คนออกแบบวงจรแล้วก็จะผ่าน L นะครับผ่าน L แล้วก็จะมีไดโอดอยู่ปลายทางนะปลายทางจะเป็นคาปา
คาปาก็มีหลายแบบนะครับเป็นคาปาแบบมีขั้วก็ได้หรือคาปาแบบ SMD ได้ไหมได้คาปาแบบ SMD ก็7ประจุได้นะครับแบบนี้ตรงนี้จะถูก MOSFET สวิตช์นะนี่คือ นี่คือลักษณะของวงจรบูสต์นะครับแม้กระทั่งในอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาตรฐานของการจัดวงจรบูสต์ก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับอันนี้เรายังไม่พูดถึงหม้อแปลงสเต็ปอัพที่มีการสวิตช์แบบฟูลบิตหรือฮาล์ฟบิตอะไรมันก็ทำได้แต่วงจรบูสต์ในอินเวอร์เตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นไฮโวลต์เนี่ยมาเขาจะจัดวงจรแบบนี้หมดเลยนะครับเป็นวงจรควบคุมแรงดันการบูสต์นะแม้กระทั่งในแล็ปท็อปนะครับเขาก็ใช้วงจรนี้ในการบูสต์ไฟ LED นะครับทำไมไฟ LED ถึงจะต้องบูสต์นะครับเพราะว่าไฟ LED เนี่ยมันจะต้องทวีแรงดันให้สูงมันถึงจะสว่างเต็มที่นะครับถ้ามีแต่กระแสแรงดันต่ำนะครับมันก็ส่องสว่างได้น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของไดโอดนะครับไดโอดก็คือมันจะต้องใช้แฟกเตอร์ของแรงดันเข้ามาช่วยนะครับจะทำให้มันสว่างเต็มที่นะครับปลายทางก็จะเป็น LED นะครับ LED ผมเขียนแบบนี้นะ LED ผมเขียนแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณ PWM นะครับสัญญาณ PWM ก็จะมาจาก IC นะครับมาจาก IC นะ IC เนี่ยบางทีก็จะถูกสั่งการมาจากคอมพิวเตอร์อีกนะฮะเราเรียกว่าขา EN นะฮะขา Enable IC จะต้องมีกราวนะครับ IC มีกราวนะแบบนี้แล้วก็เป็นคล็อกนะครับเป็นคล็อกเข้ามามีไหมได้บางทีเขาก็จะกำหนดจังหวะการทำงานเป็นคล็อกก็ได้นะครับมันแล้วแต่ว่าเขาออกแบบมายังไงนะครับรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยในส่วนของสัญญาณที่ป้อนให้มา amplify เนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่ขอพูดถึงเพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบดีเนาะแต่เอาเป็นว่ามาตรฐานของวงจรบูสต์เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันขับแสงสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ขับแสงเนี่ยนั่นแหละสัญญาณตอนไม่ขับแสงสมมุติว่าตอนที่เราหลีจอนะครับมันจะต้องมาสเต็ปดาววงจรแรงดันเนี่ยลงนะครับหรือวิธีการคือมันอาจจะมีชุดไดร์ปลายทางย้อนกลับเข้ามาอีกก็ได้นะครับย้อนกลับเข้ามาที่ IC ก็ได้นะครับเป็น IC ที่สามารถที่จะบูสต์แรงดันได้นะครับบูสต์แรงดันให้ออกไปนะฮะแล้วก็สามารถสเต็ปดาวในตัวได้ทำได้สเต็ปดาวเนี่ยมันก็จะทำงานตามสัญญาณที่เข้ามาสมมุติว่าเราดิมมานะเราดิมหน้าจอมาสมมุติว่าถ้าเราเข้า Windows มาเนี่ยแล้วเรากดพวกตัวลดแสงนะครับมันก็จะส่งสัญญาณมาบอกว่าช่วยลดการทำงานของแสงหน่อยมันก็อาจจะทำให้กระแสตรงนี้ไหลน้อยลงก็ได้นะวิธีที่1นะทำให้กระแสไหลนี้น้อยลงนะผมเรียกว่า I ลบนะหรือเวลาที่จะเร่งแสงนะครับเร่งแสงเนี่ยผมจะนิยามว่า I บวกแล้วกันเนาะจะได้ไปคล้องจองกับพวกชุดภาษา C นะI บวกเนี่ยก็คือช่วยเพิ่มกระแสตรงนี้หน่อยมันก็จะเพิ่มกระแสให้ไหลขึ้นไหลมากขึ้นเนี่ย LED ก็สว่างมากขึ้นถ้า I ลบเนี่ยก็คือว่ามันก็สว่างน้อยลงเพราะว่ามันถูกตั้งโปรแกรมมาว่าช่วยลดแสงหน่อยมันก็สามารถที่จะสั่งเอาต์พุตให้กระแสไหลน้อยได้เราเรียกว่า I ลบนะเป็นนิยามของภาษา C เนาะแต่จริงๆมันคือภาษาเรื่องจริงนั่นแหละแต่มนุษย์เขานิยามไว้แบบนี้นะผมก็พยายามจะสื่อสารไปทั้ง2แบบเลยเนาะเวลาที่ใครเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้ก็จะเข้าใจง่ายนะครับแล้ววิธีที่อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือทำการลดเป็นแรงดันตรงนี้ซะสมมุติว่า ขอไปสมมุติว่าวิธีที่1เนี่ยสั่งการจากปลายทางเนาะเป็น I บวกกับ I ลบวิธีที่2นะครับก็ทำได้เหมือนกันวิธีที่2เนี่ยเราเรียกว่าการเพิ่มแรงดันต้นทางสมมติว่าตอนแรกเนี่ยแรงดันมา19โวลต์อยู่19โวลต์อยู่เนี่ย LED ยังไม่ส่องแสงนะมันก็บูสต์นะครับบูสต์ส่งสัญญาณมาบูสต์ปั๊บแรงดันก็พุ่งขึ้นเนี่ยสมมติว่าพุ่งขึ้นไปถึง30โวลต์เนาะ30โวลต์เนี่ยแต่ฝั่งออกเนี่ยถูกต่อตรงลงกราวเลยนะครับมันก็เป็นการเพิ่มทวีแรงดันให้ LED ส่องแสงอะไรก็ได้นะก็สามารถทำได้ทั้ง2แบบ
แล้วเวลาเราสั่งดิมเมอร์มาเนี่ยแรงดันก็จะตกลงนะครับตกลงก็เพราะว่าสัญญาณเนี่ยก็จะมีการปรับตรงนี้เนาะสัญญาณมีการปรับเนี่ยนะมากขึ้นหรือน้อยลงนะสัญญาณมีการปรับมากขึ้นหรือน้อยลงก็จะมีผลต่อทำให้แรงดันเนี่ยมากขึ้นหรือน้อยลงด้วยนะครับมันทำได้2แบบนะแบบที่1เนี่ยก็คือคงที่แรงดันต้นทางไว้แล้วควบคุมปลายทางนะทำได้นะเราเรียกว่าวงจร step down นะครับวิธีที่2คือควบคุมผ่านวงจร step up อย่างเดียวนะครับจะทำให้แรงดันตรงนี้มากขึ้นหรือน้อยลงได้นะแต่ตรงนี้ก็ลงกราวนะลงกราวอาจจะผ่าน R นะ R ฟิกค่าเป็น R 0.1 โอห์ม R 0.2 โอห์มนะครับเพื่อป้องกันหลอดช็อตกระแสขาดเพื่อป้องกันหลอดช็อตเพื่อให้ R ขาดไปนะก็เป็นเซฟตี้นะมันทำได้2แบบนะอันนี้ก็ฝากกันบ้านนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมนะสำหรับท่านไหนที่ทราบแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่อันนี้คือเราจะพยายามคุยกันอยู่ตลอดนะครับพยายามคุยกันอยู่ตลอดเนาะเพราะว่าเราทำสื่อเนี่ยเราไม่รู้ว่าคุยกับท่านไหนบ้างเนาะบางท่านอาจจะโปรเลยนะครับบางท่านอาจจะอยู่ในโรงงานออกแบบแผ่น PCB อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมาฟังอะไรนี้ก็ถ้ารู้แล้วก็ต้องขออภัยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับท่านที่เบสิกนะครับยังไม่มีพื้นฐานนะครับอันนี้สำคัญ จบไปนะคราวนี้DN ขอต้อนรับสู่ First Study คุณ DN สมัครสมาชิกให้โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ พยายามทำให้ราคาแบบทุกคนจ่ายได้แล้วก็อยู่กันไปแบบนานๆนะครับแล้วก็สามารถยกเลิกได้จริงๆคอร์สเรานะครับก็ทำไว้เป็นทางเลือกนั่นแหละนะครับแล้วก็คือเราจะได้นำมาพัฒนานะครับแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังสั่งไมค์ไวเลสมาแล้วนะครับจะได้เพิ่มประสิทธิภาพของเสียงนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเส้นเสียงจะอักเสบแล้วนะครับมีการพูดเสียงดังเกินไปเนาะบางทีมันต้องตะเบงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดไมค์มาผมอาจจะพูดประมาณนี้สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับสัญญาหมอคอมนะครับอันนี้ก็คือไมค์เนี่ยจะทำหน้าที่ amplify สัญญาณเสียงนะครับแล้วก็ควบคุมระดับแล้วก็ส่งให้สมาร์ทโฟนนะครับเทคนิคการ amplify ก็ทรานซิสเตอร์เหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะใครดูอยู่ก็ทักทายเข้าเรื่องกันเลยนะเราเรียนรู้ผ่านวงจรบูทแล้วนะทบทวนอีกทีนะวงจรบูทนะครับวงจรบูทเนี่ยคำว่าแหล่งจ่ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูดูนี่ต้อง2 มือนะครับไม่เป็นไรเรามีมือเพิ่มนะครับมือเรานี่แหละเรา2 มือเลยนะมือหนึ่งจับเมาส์มือหนึ่งจับตัวไหนเดี๋ยวโอเคได้ละแรงจ่ายคือตัวไหนคำว่าแรงจ่ายเนี่ยแรงจ่าย19 โวลต์เนี่ยไม่ได้คำว่าแรงจ่ายของวงจรบูทคำว่าแรงจ่ายของวงจรบูทใดๆนะฮะแรงจ่ายของวงจรบูทใดๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงจากชุดสวิตชิ่งโดยตรงก็ได้นะมันอาจจะมีวงจรย่อยมาวงจรย่อยมาอีกสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยในระบบเนี่ยมันมีทั้งไฟ19ไฟ12 ไฟอยู่ตรงที่ป้อนให้ฟิลเนี่ยเราเรียกว่าแรงจ่ายนะฮะแรงจ่ายเนี่ยแรงจ่ายก็คือ energy storage นะครับจะถูกนิยามตามศัพท์ที่แตกต่างกันนะครับบางท่านก็จะเขียนเป็นรูปบวกลบบางท่านก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นความหมายแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็เขาก็จะผ่านฟิลมานะครับแต่อันนี้เราลืมเขียนฟิลนะถ้าฟิลสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะฟิลเข้ามาปั๊บเนี่ยเส้นทางมันมาทางนี้นะเห็นไหมมันมาทางนี้นะมาทางนี้ก็จะมี C กองตัวหนึ่งนะครับC กองก็จะอยู่หน้า L นะเป็น C ที่เอาไว้ลบความถี่ใดๆนะหรือสลายความถี่ใดๆนั่นแหละ
นะครับแล้วก็เวลาไฟเข้ามามันก็จะวิ่งผ่าน L นะวิ่งผ่าน L ก็จะมาทางนี้นะครับผ่าน L มาเนี่ยจะมาถูก IC เนี่ยสวิตช์สังเกตว่าด้านปลาย L เนี่ยสังเกตว่าเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมวัดดูก่อนนะครับมันจะต้องวัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะสังเกตดีๆนะครับเวลาที่วงจรบูตมันเข้ามาเนี่ยหลังจาก L มาเนี่ยเนาะมันก็จะวิ่งให้ L ตัวนี้นะอันนี้คือหน้า L มาเนี่ยมันก็จะกดมานะครับกดมาอันนี้เราเรียกว่าปลายทางนะครับตรงเนี้ยปลายทางเนี่ยจะถูกวิ่งให้ IC นะวิ่งให้ IC บางทีมันจะจับยากนะผมจับตรงนี้นะเนี่ย IC จะทำการสวิตช์ L เนี่ยลงกราวนะที่ปลาย L นะจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดแฟกเตอร์ตรงปลาย L นี้ขึ้นนะครับแรงดันมันจะสูงต่ำเลยเป็นแฟกเตอร์สมมติว่าถ้าเข้ามาด้วย19โวลต์เนี่ยเวลาที่เขาสวิตช์เนี่ยแรงดันตรงนี้จะสูงถึง2เท่าหรือเกือบ10เท่านะมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับความถี่ขึ้นอยู่กับแรงดันที่เขาเอามาดึงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่2เท่าจนถึง10เท่าได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับ10เท่าพอ10เท่าเนี่ยมันก็จะมาฟาดไดโอดนะครับให้เร็กติฟายพุ่งไปก็จะทำให้แรงดันปลายทางเนี่ยพุ่งนะครับนี่คือสัญลักษณ์เขานะนี่คือโครงสร้างเขานี่คือโครงสร้างนะมอสเฟตจะสวิตช์ปลาย L นะอันนี้เราเรียกว่าขาเข้านะขาเข้าเนี่ยขาออกนะฮะวงจรพวกนี้จะต้องไปเขียนแล้วก็ท่องจำนะครับเป็นวงจรบูตภาค PFC ใช้กันเยอะเลยนะครับเพียงแค่เรารู้คอนเซปต์หรือเรารู้ว่าตำแหน่งไหนวางยังไงแล้วเราพยายามนึกได้นะเราก็จะสามารถจิ้มวัดกระทบยอดได้หมดเลยนะครับก็เบื้องต้นเป็นประมาณนั้นแต่เรื่องซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้เนี่ยอาจจะอยู่กับระยะเวลาขึ้นอยู่กับอะไรต่างๆนะประมาณนี้นะครับมาต่อกันนะครับคราวนี้นี่คือไดโอดนะไดโอดที่อยู่ปลาย L นะครับเวลาที่เขาวางอยู่ในวงจรเนี่ยวงจรมันจะยึกยือไปหมดเลยยึกยือเขาอาจจะวางผิดตำแหน่งสมมุติว่าฟิลอยู่ตรงนี้ L อยู่ตรงนี้บางทีไดโอดเขาวางอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะเขาจะวางอยู่ตำแหน่งไหนเราไม่ต้องไปสนใจให้เรารู้ว่าวงจรบนทีคอนเนี่ยมันจะมี LED driver เสมอนะครับ LED driver นะเช็คไดโอดก่อนเลยไดโอดช็อตเปล่านะครับไดโอดไม่ช็อตนะถ้าไดโอดไม่ช็อตวัดสลับกันจะต้องไม่เท่ากันนะไม่เท่านะไม่เท่านะเมื่อกี้ด้านขาเข้านะด้านไบอัสตรงเนี่ยอันนี้เป็นบวกนะบวกวิ่งมาเนี่ยเป็นไดโอดฟาสต์นะครับ 0.1 ค่าตกค่อมต่ำนะวัดสลับกันนิดนึงนะครับวัดสลับกันนิดนึงไม่เท่ากันแบบนี้ถือว่าดีในเปลาะแรกนะครับแสดงว่าไดโอดตัวนี้ไม่เสียนะวัดไดโอดในวงจรเนี่ยส่วนมากจะถ้าบางท่านอาจจะเรียกว่าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างก็ได้ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่อยู่นอกวงจรนะแต่ถ้าอยู่ในวงจรเนี่ยมันจะขึ้นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันจะขึ้นไม่เท่ากันแบบนี้เราถือว่าดีนะในเปลาะแรกนะครับแล้วคราวนี้ส่วนขาออกมาเนี่ยก็จะผ่าน C filter นะครับ C filter มาเนี่ยก็จะวิ่งมาฝังอยู่ข้างในฝังอยู่ข้างในทะลุลงไปอีกด้านหนึ่งทะลุลงไปอีกด้านหนึ่งก็จะวิ่งให้ตรงนี้นี่เป็นแผงรับไฟแผงรับไฟขึ้น LED LED driver ที่อยู่จอภาพนะครับแล้ว R ตัวนี้คือ R อะไรนะครับ R ตรงนี้ก็เป็น R 0 โอห์มนะ R 0 โอห์มก็ถูกต่อมาทางเส้นเดียวกันนะครับถูกต่อมาทางเส้นเดียวกันก็อาจจะเป็นไฟหลายชุดนะครับตรงนี้เป็น R 0 โอห์มนะ R 0 โอห์มคราวนี้วัดช็อตนะครับพอเราศึกษาระบบเส้นทางของวงจรบูตคอนเวอร์เตอร์แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าใครมีสิทธิ์ช็อตได้บ้างนะเป็น
เป็นคำที่ผมพูดเป็นประจำเลยนะตั้งแต่พยายามพูดหลักการเหตุและผลเนาะพยายามแบบพูดอะไรที่เป็นแบบว่าให้คิดอ่ะใครมีสิทธิ์ช็อตได้บ้างนะอุปกรณ์ที่มีสิทธิ์ช็อตก็คืออุปกรณ์ประเภทคาปาซิเตอร์นะครับมอสเฟตแล้วก็ IC นะไดโอดก็ช็อตได้นะไดโอดตรงนี้ก็ช็อตได้เนี่ยแต่เราวัดดูแล้วมันไม่ช็อตนะฟิลขาดฟิลขาดเกิดจากอะไรอ่ะเมื่อกี้วัดฟิลให้ดูยัง เมื่อกี้ลืมวัดฟิลให้ดูเนาะวัดฟิลก่อนนะครับฟิลนะมิเตอร์เช็คนะผมจับตรงนี้อันนี้คือเส้นเดียวกันนะอันนี้คือเส้นเดียวกันนะวัดฟิลนะครับฟิลขาดนะเนี่ยผมจับดีแล้วนะครับขูดด้วย ฟิลขาด1ตัวนะไปหาฟิลมารอเลยนะครับ2วัดช็อตในระบบพอเราศึกษาโครงสร้างของวงจรบูตคอนเวอร์เตอร์แล้วเนี่ยเราก็หาจุดวัดได้เลยนะครับ1เลยก็ถ้ามันช็อตอยู่หลังฟิลอันนี้เราเรียกว่าหน้าฟิลนะหน้าฟิลเนี่ยมันจะมาจากแพรนะครับมันจะฝังมาใต้นะครับบอร์ดมันเป็นบอร์ด2หน้า3หน้านะครับฝั่งนี้เราเรียกว่าส่วนออกนะเวลาเข้าตรงนี้เวลาออกตรงนี้ฝั่งนี้ถือว่าเป็นโหลดของฟิลนะฟิลขาดแสดงว่ามีการรีดกระแสที่ปลายทางเยอะเกินกำลังของฟิลสมมุติว่าฟิลตัวนี้เป็นฟิลกระแสตรงนะเขาใส่มา5แอมป์สมมติตอนที่มันช็อตเนี่ยบางทีตอนที่มันขาดหรืออะไรเนี่ยบางทีมันไม่ต้องถึง5แอมป์หรอกบางที3แอมป์4แอมป์เนี่ยก็ขาดแล้วนะครับ3แอมป์4แอมป์ก็ยืดแล้วสมมตินะคราวนี้เราก็วัดช็อตตรงนี้เทียบกาวเลยแล้วเวลากาวเนี่ยเราจะเอาตรงไหนล่ะถ้าเราเห็นทองแบบเนี้ยมันบางทีมันไม่ใช่กาวนะเนี่ยกาวให้เอาที่ตรงนี้นี่ สังกะสีบนตัวเคสในเครื่องนั่นแหละเขาจะเชื่อมไว้เชื่อมกับกาวไว้บางทีเขาก็เชื่อมผ่านนี่เชื่อมผ่านวงจรตรงนี้แหละนี่เชื่อมผ่านวงจร LED driver เนี่ยแหละมันก็จะมีกราวอยู่นะมันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นกราวเนี่ยเรากราวเช็คได้เวลาเรากราวเช็คเราเช็คตรงไหนเราก็รู้ว่าเรารู้ว่าตัวเนี้ยมันคือเรารู้ว่าตัวนี้มันคือ C กองใช่ไหม C กองเนี่ยด้านนี้เป็นฟิลบวกมาเนี่ยไฟบวกด้านตรงข้ามก็ต้องเป็นลบถูกปะแล้วก็มิเตอร์เช็คว่าด้านนี้มันพอจะเอาเป็นอะไรได้กราวได้ไหมได้เห็นไหมแสดงว่าตรงนี้เราเป็นกราวได้เนี่ยอันนี้คือกราวถึงกราวนะคราวนี้วัดไฟบวกก่อนตรงนี้มันช็อตใช่ไหมแสดงว่ามีการรีดกระแสสูงนะวัดนิดนึงนะครับเขาช็อตกันปรับตรงนี้ไม่ช็อตแต่ก็ถือว่าต่ำนะตรงนี้ช็อตนะแต่ถือว่าต่ำนะต่ำเพราะมัน 0.2 ไงนะ 0.2 มันก็ต่ำอยู่มันเป็นวงจรบูตนะมันมีมอสเฟตขั้นอยู่มอสเฟตเนี่ยจะต้องไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งโลกาวเนี่ยแต่ก็ถือว่าลีกนะจำ 0.2 นี้ไว้นะเราจะวัดสลับกันจากกราวขึ้นมานะ 0.218 นะวัดสลับกันครับจากกราวขึ้นมาวัดจากกราวขึ้นมานะเอามิเตอร์บวกจับที่กราวนะตรงนี้นะ 0.4 ด้านไบอัสกลับมีค่าตกค่อมไดโอดสูงกว่าด้านขาเข้ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่ว่านั่นตอกย้ำว่าอะไรนะถ้านี่อันเนี้ยก็คือตอกย้ำว่าวัดสลับกันมันไม่เท่ากันไงถ้าวัดสลับกันไม่เท่ากันก็แสดงว่ามันไม่ได้ช็อตตรงนี้แต่ถ้าเกิดมันช็อตตรงนี้มันจะขึ้นอย่างน้อยเท่ากันหรือต่ำกว่าแบบนี้ได้อันเนี้ยถือว่าดีนะแล้วก็เราไล่ขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ผมจับขั้วลบนะขั้วลบจับกาววัดไบอัสตรงเนี่ยมันได้ 0.2 เราก็ไล่มาตรงไหนมีสิทธิ์ช็อตได้บ้างนะครับตรงนี้ก็เท่ากันแหละวัดปลายไดโอดเลยครับนี่แหละฆาตกรนะครับไม่ได้ช็อต0 โอห์มด้วยนะครับบางทีเราก็จะวัดหาแต่0 โอห์มนะบางทีมันไม่ได้0 โอห์มแต่บางทียังไม่รู้ความหมายมันคืออะไรอันนี้แหละมีปัญหาแล้วนะครับ 0.035 เราเรียกว่าลีกครับเราเรียกว่าช็อตแต่ไม่สมบูรณ์นะครับแบบนี้แทงไฟจะร้อนดีเลยแบบที่ช็อตแล้วแทงไฟไม่ร้อนคือช็อต0 โอห์ม
ช็อต0 โอห์มเนี่ยบางทีแทงไฟหาไม่เจอนะบางทีอ่ะเคยเจอนะครับช็อต0 โอห์มแต่แทงไฟหาไม่เจอนะครับแต่อันเนี้ยคือช็อต0.035นะ0.035อันนี้เป็นกราวนะกราวอันนี้เป็น C กรองนะมี C อยู่ตัวเดียวด้วยมี C อยู่ตัวเดียวด้วยแบบนี้แทงไฟตรงนี้แหละเนี่ยแทงไฟตรงนี้นี่ที่ปลายไดโอดเนี่ยตรงเนี้ยคิดว่าช็อตแน่นอนนะครับหรือถ้าเรามั่นใจในวงจรถ้าซ่อมมาบ่อยๆนะถ้าเราเล่นงานใช่ไหมไม่ได้ทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยก็เอามันออกเลยเพราะมี C อยู่ตัวเดียวมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันไม่ต้องเสียเวลาแทงไฟพอเราเอา C ออกเนี่ย พอเราเอา C ออกเนี่ยเราก็วัดเช็คไปเลยนะครับมันได้เท่าไหร่นะครับแต่อันนี้เราจะแทงไฟเนาะเพราะว่าเราทำคอนเทนต์ใช่ไหมเราทำคอนเทนต์เราจะต้องแทงไฟนะเอาผมใส่ฟักเข้าไปเลยนะผมใส่ฟักเข้าไปแล้วว่ามันมี C ตัวเนี้ยอยู่ปลายวงจรบูทซึ่งวงจรบูทเนี่ยปลายทางมันเป็น LED นะครับมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ความต้านทานจะเหลือ 0.2 โวลต์ย่านไดโอดนะสมมติว่าเราใส่ฟักเข้าไปก่อนนะครับใส่ฟักเข้าไปแบบนี้ แบบกล้องส่องความร้อนดีไหมขึ้นอยู่กับบัดเจ็ต ราคาเท่าไหร่ล่ะผมพยายามที่จะใช้อุปกรณ์รอบตัวให้คุ้มค่าที่สุดซื้อใหม่ให้น้อยที่สุดนะครับซื้อใหม่ให้น้อยทุกวันนี้ถ้าเป็นในแล็ปท็อปเนี่ยผมยังจับและคลำอยู่เลยนะซึ่งได้ผลเลยนะได้ผลบางทีก็ต้องสะดุ้งก็ไม่เป็นไรครับเป็นการฝึกร่างกายแต่ถ้าเป็นกล้องส่องความร้อนเนี่ยถามว่าราคาเท่าไหร่เราสะดวกไหมผมไม่ได้บอกว่าเราจ่ายไหวไหมนะผมบอกว่าเราสะดวกไหมเราลองชั่งน้ำหนักดูว่ามันราคาเท่าไหร่เงินเราจะเอาไปซื้ออะไรก่อนดีนะครับเป็นการเรียงลำดับนะเป็นการเรียงลำดับว่ามันมีของที่เราจะต้องซื้ออีกเยอะ power supply oscilloscope meter อุปกรณ์การซ่อมอย่างเช่น MOSFET field ตัวต้านทานบางทีตัวต้านทานเนี่ยพวกตัวต้านทาน22 โอห์มอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกอยู่ในอินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยซ่อมเนี่ยเวลาต้องใช้เป็นพันนะเวลาซื้อมาทีเนี่ยถ้าเจอแหล่งแล้วเนี่ยผมไม่ได้ซื้อแค่20ตัวนะผมเอาเงินลงทุนเนี่ยไปซื้อเป็นแผงเลย100ตัวนะครับ20 โอห์ม30 โอห์มเนี่ยผมจะซื้อเฉลี่ยเนี่ยถามว่าเงินเนี่ยผมเอาไปแบบนั้นแต่ว่าอันไหนที่เราพอจะสัมผัสได้หรือลดต้นทุนได้เราประหยัดก่อนนะเพราะมันมีเงินที่เราจะต้องใช้อีกเยอะเราเรียกว่าการลำดับการซื้อนะครับในสายช่างเนี่ยมันมีอะไรให้ซ่อมอีกเยอะแล้วเราจะต้องซื้อของอีกเยอะเลยนะครับถามว่าราคาเท่าไหร่ก่อนไอตัวกล้องอินฟราเรดบางท่านเขาสะดวกเขามีก็ใช้ได้ครับใช้ได้ ไม่ได้รับครับเพราะว่าเนี่ยดูงานข้างหลังก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับพยายามคือคน1 คนเนาะให้เข้าใจแบบนี้ก่อนว่าคน1 คนเนี่ยมันซ่อมอะไรได้ไม่เยอะหรอกในชีวิตหนึ่งนะผมก็เลยพยายามอินสปายบอกว่าลองซ่อมดูแล้วก็ศึกษาระบบดูนะครับถ้าใครชอบสายนี้ก็เป็นอาชีพได้นะครับคน1 คนมันซ่อมไม่ไหวหรอกบางทีอันนี้ก็ต้องบอกตรงถามว่าถ้ามีโอกาสได้ซ่อมได้ไหมถ้ามีอะไรถ้าเจอตัวเสียได้หมดนะครับขอให้แกะออกมาได้ขอให้มีอะไรเจอตัวเสียได้แต่ว่าบางทีเราจะต้องชั่งใจว่ามันซ่อมมาแล้วภาพมันไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยคันนี้ออกไหมมันมีรายละเอียดขั้นตอนการซ่อมนะครับบางทีคนที่เขาซ่อมกล้องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เฉพาะทางนะครับคล้ายๆกับพวกซ่อมนาฬิกาที่ทำความสะอาดเขาจะมีอุปกรณ์แต่ของเราเนี่ยมาเป็นซ่อมแล็ปท็อปซ่อมอินเวอร์เตอร์ซ่อม UPS ซ่อมอุปกรณ์พวกเรือนไม้อุปกรณ์ทั่วไปที่มันใหญ่ที่มันอยู่หน้าตักตัวเดียวแล้วเราซ่อมได้นะ ถ้าอุปกรณ์บางทีมันเล็กไปเนี่ยบางทีมันก็มันเกินกำลังครับ
ต้องบอกแบบนั้นนะอันนี้เป็นการปฏิเสธแบบสุภาพนะ การปฏิเสธแบบสุภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวแล้วยังไม่แทงไฟเนาะเราเอามิเตอร์เข็มก่อนนะเรามารีเช็คด้วยมิเตอร์เข็มแป๊บนึงนะแทงไฟไม่ยากนะครับแทงไฟไม่ยากเดี๋ยวแทงไฟเนี่ยร้อนเลยแหละแต่ว่าเอามาถ้าเราจะแม่นใช่ไหมถ้าเราอยากแม่นเนี่ยเรามิเตอร์เข็มนิดนึงเนาะมิเตอร์เข็มเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมิเตอร์เข็มย่าน R คูณ 1นะกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวปรับปรุงกันไปนะครับใช้วัดค่าความต้านทานในวงจรได้ไหมได้พินิกรนะครับ พินิกรแล้วก็ FC นี่แหละถามว่าใช้การวัดค่าความต้านทานในวงจรได้ไหมวงจรในแล็ปท็อปหรือวงจรโน้ตบุ๊กเนี่ยเราเรียกว่าวงจรผสมนะครับวงจรผสมมันจะประกอบไปด้วยความต้านทานหลายแบบนะครับให้เราไปศึกษาเรื่องตัวต้านทานพุอัพพุดาวก่อนนะครับว่าทำไมมันถึงต้องพุอัพพุดาวจริงๆค่าความต้านทานเนี่ยถ้าเราไปตีความหมายแบบเอาวงจรเดี่ยวมาตีเนี่ยบางทีก็จะงงเนาะผมจะพูดยังไงให้เข้าใจง่ายเดี๋ยวมันเป็นวงจรผสมแล้วบางทีมันเป็นความต้านทานที่วิ่งไปทางอื่นด้วยมันจะกลายเป็นวงจรขนานความต้านทานเมื่อขนานกันมันจะน้อยลงเห็นไหมถ้าเราอ่านความหมายของตัวต้านทานแบบที่จะพยายามตั้งใจอ่านมันจะงงนะครับให้เรามองแบบนี้ให้เรามองแบบนี้นะคือในวงจรเนี่ยมันจะมีความต้านทานไปหลายส่วนนะครับเราเรียกว่ามัลติเซอร์กิตหรือวงจรรวมนะครับสมมุติว่าเส้นทางไฟตรงนี้มันเป็นความต้านทานเมื่อเทียบกับกราวเนี่ย100,000 โอห์มวงจรที่1นะวงจรที่2มาเนี่ยเป็นความต้านทาน50K ถ้าเราไปวัดแบบบางทีมันเป็นวงจรที่มาจากต้นขั้วเดียวกันนะครับถ้าเราไปวัดปั๊บมันจะกลายเป็นวงจรขนานตัวต้านทานค่าความต้านทานมันจะต่ำลงถ้าเราไปมองแบบนั้นมันจะงงนะครับเวลาเราศึกษาวงจรเนี่ยให้รู้ว่าวงจรที่เราซ่อมมันเป็นวงจรแบบไหนนะครับแต่อันเนี้ยเวลาที่เราซ่อมเนี่ยมันเป็นวงจรเกี่ยวกับวงจรสเต็ปอัพนะครับวงจรสเต็ปอัพเนี่ยแหล่งจ่ายเนี่ยมันมาเป็นไฟ19 โวลต์นะครับความต้านทานตรงเนี้ยอาจจะเป็นความต้านทาน 18K ก็ได้นะหมึกใหญ่นิดนึงนะ 18K นะความต้านทานตรงนี้นะอาจจะเป็นความต้านทาน 18K สมมุติว่าตรงเนี้ยมันไม่มีไดโอดนะเขาใช้แบบต่อตรงเข้ามาเลยนะไดโอดไม่เอาแล้วนะ 18K ผ่าน L ได้หมดวัดตรงนี้ก็ต้องได้ 18K เห็นไหมให้เรามองความหมายแบบนี้นะให้มองความหมายแบบไล่สเต็ปการทำงานไปแบบนี้แล้วความหมายจะมาทีหลังความหมายที่ว่าวัดความต้านทานแล้วตรงนี้หมายถึงอะไรเนี่ยจะมาทีหลังให้เรารู้ว่าอะไรที่มันปกติหรืออะไรที่มันผิดปกตินะสมมุติว่าตรงนี้มันเป็น 18K นะ18K มาจากแหล่งจ่ายใช่ไหมมันวิ่งเข้า L มามันก็ต้องเป็น 18K ถูกป่ะ18K ตรงนี้นะอันนี้เย็นนะไม่ใช่ร้อนนะภาวะที่ทำงานจะวัดไม่ได้ 18K นะใครอย่าไปเผลอวัดนะความหมายคนละแบบแล้วคันนี้ไอตัวไดโอดนี่ล่ะไดโอดตัวเนี้ยวงจรตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นการแยกวงจรมาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมไม่เห็นวงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวงจรตรงนี้ถือว่าเป็นการแบ่งวงจรมาแล้วเพราะอะไรครับไดโอดเป็นคนแบ่งวงจรนะครับความต้านทานตรงนี้จะเท่าไหร่นะครับความต้านทานตรงนี้จะเท่าไหร่ความต้านทานตรงนี้แทบเป็นอนันต์นะหรืออินฟินิตี้เพราะอะไรครับเวลาที่เราวัดความต้านทานของหลอด LED มันจะเป็นความต้านทานแบบอินฟินิตี้หรือเมกะโอห์มหรือเป็นระดับ 100K 50K แล้วก็ให้เรามองว่า LED เนี่ยมันมีตั้งเท่าไหร่ LED มันมี30 เมตร
มันก็กลายเป็นวงจรอนุกรมเพราะว่า LED มันอนุกรมกันไงอนุกรมนะ1 2นะอันนี้เป็นวงจรจริงเลยนะเป็นวงจรจริงเลยนะอยู่ในทีวีก็เป็นแบบนี้นะถ้าเราจะมองว่าเรื่องของความต้านทานเนี่ยแล้วเราจะตีความหมายเรื่องเป็นความต้านทานอะไรแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่สตริกเสมอไปไม่สติ๊กไม่คงที่ใดๆความต้านทานตรงนี้ 18K ผ่านไดโอดเนี่ยวัดเป็นอินฟินิตี้เลยไดโอดมันความต้านทานสูงระดับเมกะโอห์มไงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะวัดไปทางไหนได้อีกล่ะเมื่อตะเกียผมวัดตรงนี้ได้กี่โอห์มนะกี่โอห์มนะเดี๋ยวเราใช้มิเตอร์เข็มนะเดี๋ยวเราใช้มิเตอร์เข็มนะวัดที่ปลายทางนะเทียบกราวนะมิเตอร์เข็มนะมีคนถามแบบนี้มีคนถามแบบนี้ไปต่อได้มีคนถามแบบนี้ไปต่อได้ คือบางทีถ้าพูดไปแล้วไม่มีคนถามเนี่ยไม่รู้จะอธิบายไงก็พยายามเนี่ยจะแทงไฟเลยแล้วเนี่ยถ้าแทงตัวช็อตเนี่ยได้ตังค์เลยเนี่ยเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก็จบเลยโอเคนะถ้ามีคนถามก็ไปต่อได้นะพยายามถามมานะจะถ้าตอบได้จะตอบนะครับโอเคสมมุติว่าแหล่งจ่ายเข้ามาเนี่ยถ้าเราต่อฟิลตัวนี้เข้ากับแหล่งจ่ายหรือเมนบอร์ดจอภาพนะครับมันได้ไฟมาจากไฟ19โวลต์นะไฟ19โวลต์ความต้านทานจะประมาณสัก10K ถึง 20K หรือ 100,000K ได้ไม่ใช่ 10K หรือ 20K หรือ 100K อาจจะถึงนะตรงเนี้ยถ้าเราวัดไปเนี่ยนะวัดแล้วเราตีความหมายแบบที่เราอยากตีนะเนี่ยมันจะได้ 100K มันแทบไม่ขึ้นเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันวัดทะลุไดโอดเนี่ยได้ 0.5 แต่ถ้าทางนี้ไม่ช็อตนะทางนี้ไม่ช็อตนะถ้าทางนี้ไม่ช็อตเนี่ยอันนี้มิเตอร์เข็มนะมิเตอร์เข็มนะมิเตอร์เข็มมันจะอ่านยากนิดนึงนะอันนี้เราวัดย่านโอห์มเนี่ยมันได้ประมาณสัก70นะ70โอห์มนะอันนี้ R คูณ1นะทำไมมันถึงได้70โอห์มนะมิเตอร์เข็มเนี่ยมันจะมีความโปรเฟชชั่นแนลอยู่นิดนึงนะครับมิเตอร์เข็มสามารถใช้ตรวจอุปกรณ์ลีกได้แต่มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยบางตัวเนี่ยไม่ได้นะมิเตอร์ดิจิตอลก็จะได้อีกแบบหนึ่งฟีลลิ่งมิเตอร์เข็มก็จะได้อีกแบบหนึ่งใน CPU บางตัวเนี่ยเราจะวัดด้วยอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์แบบนี้ถ้าเราวัดด้วยมิเตอร์เข็มกับมิเตอร์ดิจิตอลเทียบกันเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างเลยแต่สิ่งที่จะไม่โกหกเลยคือมิเตอร์เข็มนะถ้าเราวัด CPU ย่านใดย่านหนึ่งอันนี้เรายังไม่พูดถึง CPU คอมนะ CPU คอมมันความต้านทานต่ำการตีความก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราพูดถึงยกตัวอย่าง CPU Vigo เราใช้ความต้านทาน R คูณ1เข้าไปวัดเนี่ยอย่างเช่นถ้า CPU ช็อตเนี่ยวัดย่านเข็มนะวัดมิเตอร์เข็มแล้วก็วัดตรงเข็มเทอร์มินอลเข็มตัวนี้ขึ้น15โอห์มนะแต่เอามิเตอร์ดิจิตอลไปวัดเนี่ยความต้านทานเป็นเมกะโอห์มนะครับมิเตอร์เข็มบางทีจะไม่โกหกนะบางทีจะไม่โกหกวัด CPU วัดเซมิคอนดักเตอร์ได้ดีเราก็มาดูนะครับ อันเนี้ยมันคือวงจรปลายทางเนี่ยมันช็อตอยู่นะเนี่ยมันช็อตอยู่เท่าไหร่มันช็อตอยู่ 50K นะมันไม่ใช่มันช็อตอยู่50โอห์มนะ50โอห์มนะเราก็เลยวัดตรงเนี้ยวัดที่ขาเข้าเนี่ยวัดได้70นะครับทำไมมันถึงมากกว่าขาเข้ามันไม่ได้ช็อตไงความหมายเห็นไหมขาเข้ามันไม่ได้ช็อตที่มันช็อตคือตรงเนี้ยมันช็อต50โอห์มอยู่50โอห์มบวกกับตรงเนี้ยค่าตกค่อมไดโอดเท่าไหร่ครับไดโอดตัวนี้เป็นฟาสต์ไดโอดนะถ้าเราวัดค่อมเนี่ยเห็นไหมความหมายนะพยายามตีความหมายนะฟาสต์ไดโอดเนี่ยมัน 0.1 นะอันนี้คือวัดไดโอดนะวัดไดโอดจะตีความหมายแบบโอห์มไม่ได้นะอันนี้คือค่าตกค่อมนะเนี่ย0.1223หรือ2กว่าเห็นไหมมันคือค่าตกค่อมไดโอดนะครับคราวนี้เราก็มาบวกลบคูณหารกันสินะครับตรงนี้มัน50โอห์มมันบวกค่าตกค่อมไดโอดมาอีกเท่าไหร่ครับค่าตกค่อมไดโอดเนี่ยมันตีเป็นเลข2โอห์มกว่าเห็นไหมแล้วคราวนี้เวลาเราวัดเทียบกาวใช่ไหมวัดเทียบกาวนะวัดตรงนี้มันได้50บวก2โอห์มกว่าได้เท่าไหร่ครับ2โอห์มกว่ามันก็คือประมาณ2ขีดกว่าก็นั่น50กว่าหรือ60เห็นไหมอันนี้ก็มันคือวงจรตรงนี้เขามีปัญหาวงจรตรงนี้เขามีปัญหาเราวัดตรงนี้มันถึงเพี้ยนไงนี่คือความหมาย
แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกวัดนะ สมมุติว่าเราลอยไดโอดตัวนี้ออกเนี่ยเราวัดตรงนี้มันจะอินฟินิตี้เลยวัดย่าน R คูณ1ไม่ขึ้นหรอกครับเพราะตรงนี้มันเป็นมอสเฟตนะข้างในมันเป็นมอสเฟตวัดมันก็ไม่เทียบกาวนะตรงนี้มันช็อตอยู่50 โอห์มใช่ไหมตอกย้ำคราวนี้เราเอามิเตอร์ดิจิตอลมาวัดหลายๆแบบแล้วเราจะได้รู้ครับวัดหลายๆแบบเราจะได้รู้นะครับวัดย่านโอห์มนะมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยถ้าวัดย่านโอห์มเนี่ยวงจรตัวนั้นจะต้องช็อตจริงหรือจริงเขาถึงจะแสดงผลนะครับนะวัด76 โอห์มเห็นไหม76 โอห์มนะ กระแสผ่านเท่าไหร่ ขออภัยวัดขาเข้านะขาเข้าผมวัดนี้ก็ได้ขาเข้าเนี่ย 60K ไหมเมื่อกี้ที่เราพูดกันอยู่ขาเข้ามัน 60K ถ้าเราใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยถ้าวัดย่านโอห์มมันจะไม่สามารถทะลุไดโอดได้นะความหมายเมื่อกี้กับมิเตอร์เข็มเนี่ยจะผิดกันเลยผิดกันไปฝึกตรงนี้ดีๆนะจะหาตัวเสียได้ไม่ยากจริงๆผมได้ตังค์จากการบวกลบคูณหารตัวต้นทานในวงจรแบบเนี้ยคือลักษณะนี้เลยนะเราต้องเข้าใจความหมายแล้วจุดเด่นจุดด้อยของมิเตอร์เข็มมิเตอร์ดิจิตอลให้ดีแล้วเวลาที่เราไปวัดเนี่ยเราจะสโคปหาตัวเสียได้ไม่ยากแล้วก็ต้องจินตนาการวงจรให้ออกด้วยว่าเฮ้ยวงจรต้นทางมันมาเนี่ยวงจรต้นทางมันมาเท่าไหร่วงจรต้นทางมันมา 12K ทำไมเมื่อกี้วัด2ครั้งไม่เท่ากันเมื่อกี้ได้60มันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะเป็นแบบนี้แหละแต่มันจะไม่ต่ำลงกว่านี้หรอกนี่ถ้าวัดอีกทีเห็นไหมได้62ถ้าจิ้มอีกทีได้60เนี่ยบางทีมันจะไม่ได้เขาเรียกว่าบางทีมันจะดิ้นได้แบบนี้ถือว่าปกตินะอันนี้คือวงจรขาเข้านะครับวงจรขาเข้าเนี่ยถือว่าปกตินะแล้วก็ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยมันจะไม่สามารถวัดความต้านทานทะลุไดโอดได้นะก็ถูกต้องนะเพราะมันไม่สามารถทะลุไดโอดได้เนี่ยต่อให้ฝั่งนี้มีความต้านทาน70 โอห์ม74 โอห์มนะครับนะไม่ใช่ 70K นะ70 โอห์มเราวัดต้นทางมันถึงได้ความต้านทานไม่ถูกลบไปไงความต้านทานมันถูกขั้นด้วยไดโอดไงก็ไดโอดบล็อกอยู่แต่ถ้าเราเอามิเตอร์เข็มมาใช้ก็จะต้องอ่านความหมายไปอีกแบบเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะต้องใช้ถึง2แบบเลยโอ้ยช่างกระชอนจ่ายค่ากาแฟอีกแล้วโอ้โหช่างกระชอนนี่ถูกใจอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะโอ้ขอบคุณครับพี่อาจารย์นะก็ขอเรียกอาจารย์นะพี่ช่างกระชอนเขาก็ทำช่องนะก็เป็นเรียกว่าสโลแกนของท่านนี่ก็แบบ back to basic นะพยายามเรียนรู้พื้นฐานเนาะใครก็ไปเรียนควบคู่กับท่านได้นะแล้วก็ฝากกดซับด้วยเนาะท่านจะได้มีกำลังใจนะครับก็บางทีก็จะพูดแบบนี้กับหลายๆช่องนะเมื่อก่อนผมก็เชียร์หลายๆช่องนะก็พยายามให้กำลังใจแบบเท่าเทียมนะครับแต่ว่าบางช่องคือเขาไปได้แล้วไงบางช่องเขามีผู้ติดตามเยอะเราก็จะไม่พูดถึงเขานะครับคือเขาไปได้แต่บางท่านเนี่ยเพิ่งเริ่มทำนะครับก็อาจจะต้องการกำลังใจนิดนึงนะครับก็จะได้ดูคอนเทนต์ช่างกระชอนนี่ทำเอกสารสวยมากนะเรื่องของพวกซ่อมแล็ปท็อปผมก็ดูอยู่นะครับผมจะทำให้สวยเท่าท่านเลยนะจริงๆผมจะช่องผมจะเน้นร่างไดอะแกรมนะครับร่างไดอะแกรมพวก power supply switching แล้วก็ inverter แล้วก็ UPS นะครับแล้วก็เรือนไมล์รถยนต์ก็จะมีอยู่ Isuzu กับ Toyota Vigo 2 ตัวนะครับตัว Fortuner ยังไม่ได้ร่างนะครับ Fortuner เนี่ยมันคล้ายๆกับพวก Vigo นั่นแหละมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยแค่เราซ่อมถูกจุดมันก็ไม่เกิดปัญหานะโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะคราวนี้เข้าใจเรื่องตัวต้านทานในวงจรแล้วใช่ไหมครับเขาเรียกว่ามัลติเซอร์กิตมัลติเซอร์กิตเนี่ยถามจริงนะครับถามจริงนะถามจริงนะมันเป็นวลีนะมันเป็นวลีเด็ดนะถามจริงถามว่าตรงนี้มันได้ 12K จริงเหรอนะมันไม่ได้ 12K หรอกเพราะว่ามันเป็นวงจรขนานไงในมัลติเซอร์กิตมันกลายเป็นวงจรขนานความขนานมันจะลดลงเป็นทอด
จนถึง 12K ในเส้นทางเนี้ยจนถึง 12K ในเส้นทางของไฟ 19 ที่เข้ามาเนี่ยนั่นแหละมันคือ 12K ของวงจร T bar นี่เราถอดออกจากคอมพิวเตอร์แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงว่าถ้ามันเป็นวงจรเดี่ยวนะวงจรบูตคอนเวอร์เตอร์เพียวๆเลยนะความต้านทานระดับเมกะโอห์มนะครับเพราะว่าเราวัดไปทางไหนมันไม่มีทางทะลุมอสเฟตได้แต่ก็มีอีกนะครับมันก็จะเป็นไปได้อีกนะครับเขาเรียกว่าตัวต้านทานดิสชาร์จตัวต้านทานดิสชาร์จนะเราก็มาดูมันจะมีตัวต้านทานที่ทำการดิสชาร์จระบบลงหรือตัวต้านทานที่เอาไว้ลบความถี่ได้ตัวต้านทานเนี่ยสามารถดิสชาร์จได้ลบความถี่ก็ได้นะป้องกันสัญญาณรบกวนได้หมดเลยนะครับ D เท่า C D เท่า C บางทีตัวต้านทานดิสชาร์จขาดหรือยืดเนี่ยวงจรมีปัญหาได้นะมาดูกันนะครับนี่ก็คือตัวต้านทานตัวนี้ที่ผมบอกเนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นวงจรขนานไงนี่ไงตัวต้านทานตัวนี้อันเนี้ยถ้าเกิดว่าตรงนี้นะเป็นกราวนะถ้าเกิดตรงนี้เป็นกราวเนี่ยแสดงว่าตัวต้านทานตัวเนี้ยมันดึงวงจรนี้ไว้ 12K หรืออาจจะ 40K เพราะว่าอะไรเราก็มาดูได้มาดูนะเราก็เทียบกราวนะถ้าเกิดว่าไอ้ปลายตัวต้านทานเนี่ยมันเป็นกราวนะมันจะได้0 โอห์มใช่ไหมดูนะไม่เป็นกราวเปล่ามันไม่ได้0 โอห์มแสดงว่าวงจรตัวเนี้ยมันไม่ใช่วงจรดิสชาร์จหรือไม่ใช่ R ที่เอาไว้คายประจุวงจรตัวเนี้ยมันไปไหนมันเป็นความต้านทานเมื่อเทียบกับกราวเนี่ย 60K เนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่แสดงว่ามันเดี๋ยวนะแป๊บผมวัดดีๆแป๊บเดี๋ยวจับไม่ดีวัดตรงนี้ก็ได้เพราะมันวิ่งมานี่นะมันเป็นวงจรที่ 60K นะ 60K ตรงนี้เทียบกาวเนี่ยแต่ตรงนี้ได้ตรงนี้นะตรงนี้ก็ได้ 60K แสดงว่าอันนี้มัน0 โอห์มเหรอเราก็ดูได้0 โอห์มไหม10 โอห์มตัวนี้เป็น R 10 โอห์มนะครับ R 10 โอห์มคืออะไรคำถามสมมุติว่า IC เบอร์เนี้ยเราไม่ทราบว่ามันคือเบอร์อะไรเราก็วัดแบบเนี้ยเราก็ดูเส้นทางไหมไฟ 19 เข้ามาครับมอเตอร์ไซค์ผ่านแป๊บนึงนะสมมุติว่าเราก็ดูนะครับไฟ 19เนี่ยมันเข้ามาแสดงว่าไฟ 19ในวงจรนี้คือพระเอกพระเอกนะพระเอกคือตัวเนี้ยไฟ 19 เข้ามาแบ่งไป10 โอห์ม10 โอห์มวิ่งให้ IC นะแสดงว่า R ตัวนี้เป็น R field ที่ทำการให้ไฟเลี้ยง IC ตัวนี้ที่10 โอห์มเนี่ยอันนี้มันมีค่า 10K เห็นไหมวิธีเราจินตนาการวงจรเนี่ยเพราะว่า IC จะต้องมีไฟเลี้ยงไงครับมันเป็น R 10 โอห์มมันอาจจะเป็นยังไงก็หนีไม่พ้น R field อย่างเงี้ยR 10 โอห์มนะเพราะว่าตัวนี้กินกระแสน้อยนะระดับมิลลิแอมป์R 10 โอห์มเนี่ยเห็นไหมเราก็ได้แล้วเมื่อกี้ก็เป็นการจินตนาการไปว่าไอ้ R ตัวนี้มันเป็น R discharge คือภาพในความทรงจำเนี่ยมันมาแต่พอเวลาเราวัดดูจริงR ตัวนี้มัน 10K มัน10 โอห์มแสดงว่ามันเป็นขาไฟเลี้ยงนี่เห็นไหมเราก็ได้ละเราถึงเรียกว่ามันเป็นมัลติเซอร์กิตเพราะฉะนั้นการวัดค่าความต้านทานในวงจรจะตีความหมายแบบตรงๆก็ไม่ได้เราจะต้องรู้ความหมายของปลายทางก่อนว่าอุปกรณ์ชนิดไหนที่วัดความต้านทานแบบดิจิตอลแล้วมันทะลุได้หรือทะลุไม่ได้นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้ามิเตอร์ดิจิตอลนะวัดความต้านทานทะลุไดโอดไม่ได้ไม่เชื่อใครหยิบไดโอดขึ้นมาเลยวัดความต้านทานทะลุไดโอดดู ความต้านทานเท่าไหร่นะครับเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้นะจะเป็นลักษณะนี้ นัดลูกค้าไป2 ทุ่มนะไปส่งแล็ปท็อปพอดีเขาอยู่ย่านนี้เล็กๆนะครับเขาอยู่ใกล้ๆปกติจะไม่ได้เซอร์วิสระยะไกลนะแต่อันนี้เป็นลูกค้าองค์กรนะครับเป็นลูกค้าองค์กรก็เขามีความถี่ความถี่แล้วก็มีหลายเครื่องนะครับก็ตอนที่เขามาส่งเนี่ยคือเขามาส่งเพราะว่าเราไม่สะดวกไปรับเพราะว่ามันจะเป็นการเดินทาง2 รอบนะแต่ว่าไปส่งเนี่ยเราไปได้เพราะว่าเราไปปุ๊บเราก็กลับบ้านเลย แบบนี้นะอันนี้มีนัด2 ทุ่มไปส่งนะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มนิดนึง
เดี๋ยวแทงไฟกับประกอบไม่ยากนะครับประกอบไม่ยากเพราะว่ารุ่นนี้แกะง่ายอันนี้เป็นจอทัชสกรีนนะจอทัชสกรีนก็จะมีองค์ประกอบหลายส่วนก็คือเขาเรียกว่าแผงทัชนะแผงทัชก็ไม่ยากนะครับใครซ่อมมือถืออยู่แผงทัชก็ไม่ยากคล้ายๆกันนะตัวนี้เป็น Acer จอทัชสกรีนรุ่นดีเลยนะครับนี่คือความหมายของตัวต้านทานนะเข้าใจความหมายแล้วนะแม้กระทั่งเราใช้มิเตอร์เข็มความหมายก็จะเปลี่ยนนะเนี่ยถ้าเอามิเตอร์เข็มมาวัดอีกรอบเมื่อกี้ก็ขึ้นไปแค่ประมาณ60-70 โอห์มเองเห็นไหมมันรวมตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ยมันรวมตัวนี้เข้าไปด้วยเพราะว่าตัวนี้มันมีค่า 0.2 ไงตกค่อม 0.2 ตกค่อม 0.2 โวลต์มันก็บวกไปแค่ 0.2 ของมิเตอร์เข็มนะแต่ว่าตัวนี้มันช็อตอยู่70 โอห์มไงครับเนี่ยมันช็อตอยู่70 โอห์มเห็นไหมช็อตอยู่70 โอห์มเพราะฉะนั้นมิเตอร์เข็มมันถึงขึ้นไปประมาณทัก70 กว่าเห็นไหม70 กว่าบวก 0.2 โวลต์ไงมิเตอร์เข็มเวลาที่เราวัดย่าน R คูณ 1ถ้าวัดย่านเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเราจะอ่านเป็นโอห์มก็ได้หรืออ่านเป็นค่าตกค่อมไดโอดก็ได้นะนั่นแหละคือความหมายที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาแทงไฟกันนะครับแทงไฟ5 โวลต์นะวงจรบูทนะผมใช้ power supply เข้ามานะเดี๋ยวจะไปส่งคอม2 ทุ่มนะเราแทงไฟเลยนะเมื่อกี้เราก็ได้อธิบายไป เมื่อกี้เราได้อธิบายไปเยอะแล้วนะสมมุติว่าถ้าเราไม่แทงไฟครับสมมุติว่าถ้าเราไม่แทงไฟถ้าเราแม่นนะ สมมุติว่าถ้าเราไม่แทงไฟนะครับถ้าเราแม่นวงจรเราถอด C ออกเลยก็ได้ผมแทงไฟนะ5 โวลต์นะครับยุงมาแล้วนะครับยุงมาบวกลบจับดีๆนะครับแทงไฟแบบนี้ได้เลยนะนี่แบบนี้นี่แบบนี้นะลบเราสงสัยตรงไหนล่ะเราสงสัยหน้าไดโอดแล้วก็แทงหน้าไดโอด ขอไปนะเราสงสัยตัวไหนล่ะเราสงสัยหน้าไดโอดเนี่ยหน้าไดโอดฆาตกรมันมี C อย่างเดียวนะยังไม่ใช่ฆาตกรอันนี้เป็นผู้ต้องหาอยู่อันนี้ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่จนเมื่อพิสูจน์ได้ในศาลน่ะมีหลักฐานอันนี้ถึงจะเป็นฆาตกรนะแทงครับ3 2 1โอเคไหมเข้าใจแล้วนะคราวนี้เมื่อเราพิสูจน์ทราบแล้วเนี่ยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาเป็นฆาตกรตัวจริงที่ทำลายระบบแล้วก็หา C มาใส่นะครับ เนี่ยพูดเยอะไม่ได้เส้นกล่องเสียงเรื่องอักเสบมันเดี๋ยวก็ดีขึ้นช่วงนี้ผมก็เลยพูดน้อยนะ เราก็หา C มาใส่นะครับอันเนี้ยเป็นทั้ง C เก็บประจุได้นะฮะตรงนี้ว่างๆอยู่เนี่ยถ้าเรามีเวลาเนี่ยตรงนี้ใส่ C ระดับพิโคก็ได้นะพิโคอันนี้สัก47 UF หรือ10ก็ได้นะ10 ไมโคร10 พิโคใส่คู่กันอันนี้ความจุเยอะนะเก็บประจุไงเก็บประจุ LED เก็บประจุที่จะไปได้ LED ส่วนอันนี้ลบความถี่ ลบความถี่ให้เป็นกระแสตรงที่เรียบใส่ไปสัก10 พิโคก็ได้10 PF หรือ10 นาโนก็ได้นะ10 นาโนเนี่ยเรียบกิ๊บแน่นะครับเรียบกิ๊บเลยนะหรือจะใส่ตัวนี้47นะสมมติว่า47 พิโคไม่ใช่47 ไมโครอันนี้เขาว่างอยู่เนี่ยมันเป็นออปชั่นเราใส่ได้นะตัวนี้ไม่ผิดนะที่เขาทำมาเนี่ยเพราะว่าเขาลดคอสเขาอยู่ในแลบไงเขารู้แล้วว่าเฮ้ยฉันไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใส่ก็คิดเพิ่มเห็นไหมตัวนี้ถ้าเรามาซ่อมเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วใส่มันไปทนมันดีขึ้นใช่ไหมแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไป2 ตัวได้ตรงนี้ใส่47ตรงนี้ใส่สัก10 ไมโครเห็นไหมมันก็ลบความถี่ได้แล้วหรือตรงนี้ใส่10 ไมโครหรือ20 ไมโครตรงนี้ใส่ระดับนาโนก็ได้นาโนก็จะเล็กลงเนี่ยเล็กลงเท่านี้แหละเ
เม็ดนาโนจะเท่านี้เม็ดนาโนกับเม็ดพิโคจะเท่านี้มันจะลงพอดีเลยส่วนอันนี้ก็คือเม็ดนี้ความจุก็ประมาณสัก10ไมโคร20ไมโครได้ครับโอเคประมาณนั้นอันนี้คือช็อตจริงแล้วคันนี้มันช็อต70โอห์มใช่ไหมเมื่อกี้เราแทง5โวลต์มันกินกระแสเท่าไหร่ก็เอาแรงดัน5โวลต์หารด้วย70โอห์มนั่นแหละมันก็เกิดค่าสูญเสียวัตต์นะ70โอห์มหาร5นะครับก็ประมาณ300มิลลิแอมป์นะเดี๋ยว5โอห์มนะครับ5โวลต์หาร76โอห์มนะเมื่อกี้5โวลต์หาร76โอห์มนะครับคูณ 1,000 นะครับ65มิลลิแอมป์เองนะ65มิลลิแอมป์แต่ทำไมมันร้อนถึงได้ขนาดนั้นนะครับนั่นเพราะว่ามันช็อตไม่สมบูรณ์ไงครับมันช็อตไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดค่าความเสียดสีหรือความร้อนได้ดีนะฮะความร้อนตรงนี้ถ้ามันอยู่ในบางวงจรนะครับมันก็เป็นประโยชน์นะสมมติว่าถ้ามันอยู่ในวงจรหม้อหุงข้าวเนี่ยตรงนี้ก็เกิดเป็นสร้างความร้อนให้หม้อหุงข้าวเกิดการเสียดสีเกิดความร้อนขึ้นมาอันนี้ก็ต้มไข่สุกแต่เผอิญไอ้ตัวนี้มันเป็นบนจอภาพไม่มีใครจะมาต้มไข่ใช่ไหมไอสีตัวนี้มันก็เลยช็อตมาเนี่ยมันก็เกิดค่าความร้อนเนี่ยอยู่ที่65มิลลิแอมป์กินกระแสลงกาวไปนะครับก็กินประมาณเกือบ1วัตต์นะเกือบ1วัตต์หรือ 0.5 วัตต์เนี่ยตัวนี้ก็ร้อนจนฟักละลายนะครับก็จบไปเลยตัวนี้เราก็เอาออกก็จบนะครับนี่ก็คือวงจรบนทีคอนหรือ LED นะ LED แล็ปท็อปนะครับมันจะแยกองค์ประกอบเนี่ยออกไปอยู่ประมาณ3ส่วนชัดๆนะครับส่วนที่จะเสียบ่อยที่สุดเลยก็คือ LED driver นี่แหละเพียงแค่เราพยายามแกะนะครับก็มีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้ได้นะครับแล้วก็เป็นการลดโลกร้อนไปนะครับ LED สกรีนเนี่ยถ้าเราไปซื้อตามแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับก็ประมาณมือหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 นะครับแต่ถ้าเราซ่อม เนี่ยเราก็คิดไปได้นะครับเท่าไหร่ก็ไปดูกันนะครับไปดูนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะพี่ DN นะครับพี่นิกรแล้วก็พี่เอกภูเอกพลนะครับแล้วก็พี่นิกรแล้วก็ท่านอาจารย์ช่างกระชอนด้วยนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปเอาตัวช็อตออกนะครับแล้วก็เรื่องการทดสอบผมไม่ต้องทดสอบให้ดูนะครับเพราะว่าที่มันมาจากงานจริงๆนะครับงานจริงนะครับเพิ่งแกะออกมาเมื่อตะกี้นะครับเนี่ยจอภาพจอสัมผัสนะจอสัมผัสนะครับจอสัมผัสจอสัมผัสของ Acer นะครับด้านหน้าเนี่ยเราเรียกว่าทัชนะฮะด้านหน้าเนี่ยเราเรียกว่าทัชนะแผงทัชเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการพิกัดเซลล์ xy นะพิกัดเซลล์เนี่ยง่ายๆเลยนะมันจะไปทำการผูกเงื่อนไขกับ LED สกรีน LED เนี่ยเป็น LED ปกตินะเป็นจอแสดงผลปกติแต่เขาจะผูกเงื่อนไขกับแผ่นทัชเนี่ยเวลาเราจิ้มไปเนี่ยมันจะเกิดค่า xy ขึ้นหรือค่าการเหนี่ยวนำนะครับเวลาเราสัมผัสปั๊บเนี่ยมันจะมีโครงสร้างด้านในเนี่ยเป็นแมทริกซ์นะครับถ้าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ใช่ไหมก็เป็นแมทริกซ์แกน x แกน y ตามที่เราได้เรียนกันมาคณิตศาสตร์จริงๆเรื่อง x กับ y เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะเนี่ยทัชสกรีนเนี่ยอยู่ใกล้ตัวมากเลยถ้าใครเขียนแมทริกซ์เป็นนะเขียน x y เป็นเนี่ยโอ้โหเนี่ยสร้างจอพวกนี้ขายได้หรือรู้เพียงแค่รู้หลักการมันก็พอจะซ่อมได้นะเห็นไหมแผ่นทัชกับแผ่นจอเนี่ยแยกกันนะเห็นไหมเวลาเราไปซื้อมาเนี่ยสมมติว่าจอเสียเราไปซื้อเฉพาะแผ่นนี้มาถ้ามันเป็นเส้นใช่ไหมเป็นเส้นเราไปซื้อแผ่นข้างหลังมาแล้วก็มาใส่แต่แผ่นทัชข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นของเขาโดยเฉพาะนะแล้วก็จะมีแผ่นทัชเนี่ยเขาจะมีบาร์นะครับบาร์จะอยู่แถวนี้นี่เขาจะมีเส้นไปนะครับพอดีมันอยู่ด้านหลังเทปครับเนี่ยมันมีสล็อตของเขาอยู่เราเรียกว่าแผ่นทัชนะครับคล้ายๆกันในหลักการมือถือเลยนะครับหลักการเดียวกันเลยนะแต่มือถือก็จะมีความเล็กลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับโ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็พอได้แนวทางนะครับเรื่องวงจรขนานวงจรความต้านทานในระบบนะครับว่าเวลาเราวัดด้วยมิเตอร์เข็มมิเตอร์ดิจิตอลมันจะมีความแตกต่างกันเราจะต้องตีความหมายเป็นแล้วก็บวกลบโวลต์เป็นอยู่ในสมองนี่แหละนะเราก็จะรู้ตัวเสียได้นะครับมิเตอร์เข็มบางงานจะตอบโจทย์เลยนะครับโดยเฉพาะวัดอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมิเตอร์เข็มเนี่ยแม่นยำนะครับนะบางทีเราวัดด้วยดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยไม่โชว์ว่าช็อตนะไม่โชว์ว่าช็อตขึ้นโวลต์1.5 ขึ้นเมกะโอห์มนะแต่พอเอามิเตอร์เข็มมาจิ้มเท่านั้นแหละโอ้โห15 โอห์มนะครับเห็นไหม โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ